ถ้าพูดถึงหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในประเทศจีนแล้วหมู่บ้านโบราณที่มีน้ำตกขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้านอย่างฟูหลงเจิ้นในมณฑลหูหนานก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่มีความแปลกไม่เหมือนหมู่บ้านไหนเลยครับที่นอกจากจะมีน้ำตกฟูหลงน้ำตก2ชั้นที่มีความสูงรวมมากกว่า50เมตรทำให้เราได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านนี้ก็ยังมีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นหรือมากกว่า 2,000 ปีมาแล้วนะครับซึ่งมีการดูแลรักษาอย่างดีและเป็นแบบดั้งเดิมเหมือนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วทำให้พอมารวมเข้ากับวิวน้ำตกก็ยิ่งทำให้เมืองนี้มีความสวยงามและดูมีเสน่ห์แตกต่างจากเมืองโบราณที่อื่นไปเลยครับ